มาถึงแล้วไปวิ่งกับเข้าป่าไปทำไมเขาถึงเรียกที่นี่ว่าดงพญาเย็น เพราะว่ามันเป็นพญาไก่เองกับทั้งปีตอนแรกมันชื่อดงพญาไฟแต่พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวบอกว่าพญาไฟมันน่ากลัวก็เลยเปลี่ยนเป็นพญาเย็นดีกว่านะคะ